สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ EP 7นะครับวันนี้เราจะมาต่อขั้วสายมอเตอร์เสียบแบตนะครับขั้วสายมอเตอร์ที่จะเสียบแบตเตอรี่นะครับเราก็จะเป็นปลั๊กแบบ3รูนะครับ3หัวนะครับตอนนี้เราก็เอาปลั๊กมาแล้วนะครับปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กแบบ3ทาง3ตัวนะครับเราก็ตัดขั้วด้านนอกตัดเกลียวออกนะครับที่เราต้องตัดเกลียวออกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเพื่อป้องกันอันตรายนะครับเวลาที่เสียบคาไว้จะได้ถอดออกได้ง่ายๆนะครับเสียบคาไว้จะได้ถอดออกได้ง่ายๆนะครับตรงนี้เราก็เอาสายไฟใส่เข้าไปที่เปลือกมันก่อนนะครับแล้วก็ปอกสายปอกหัวสายนะครับเราปอกปลายสายนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ตัวตะกั่วบัดจีนะครับขั้วนี้เรียกว่าขั้ว 3D นะครับ 3D ติดแท่นแล้วก็ 3D ต่อสายนะครับเราเอา 3D ต่อสายมาเสียบมาต่อนะครับแล้วก็ขั้วตัวนี้เราบัดกีต้องบัดกีให้แข็งแรงนะครับการบัดกีก็คือต้องไล่เนื้อตะกั่วลงไปเยอะๆใช้ความร้อนหัวแรงสูงนะครับแล้วก็ตะกั่วก็ต้องเป็นโอนตะคอยอย่างดีนะครับเป็นตะกั่ว60-40นะครับมีน้ำยาอยู่ภายในนะครับมีเนื้อตะกั่วแล้วก็มีน้ำยาตอนนี้เราก็บัดกีตรงที่ปลายสายนะครับไล่ตะกั่วให้ปลายสายมีตะกั่วด้วยแล้วก็ตัวที่คั่วก็ต้องมีตะกั่วด้วยนะครับเราไล่ตะกั่วทั้ง2ด้านนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาเราเชื่อมมันจะติดง่ายนะครับมันก็จะติดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาใช้ความร้อนสูงอีกแล้วนะครับตรงนี้เราก็ใส่เนื้อตะกั่วไว้ให้พอดีนะครับนี่นะครับเราใส่ขั้วสีแดงขั้วบวกไว้ก่อนนะครับมันอาจจะโตไปนิดนึงเดี๋ยวเราตะไบออกนะครับก็ให้มันมีความแข็งแรงนะครับไฟเดินสะดวกไฟเดินดีที่สุดนะครับตะกั่วหนาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตะไบออกเวลาที่เราจะเก็บงานนะครับเราก็ดึงออกเวลาที่เสียบตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ห้ามเปิดไว้นะครับอย่าเปิดไว้เด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเปิดไว้มันอาจจะสปาร์กอาจจะช็อตได้นะครับแล้วก็ใบมีดมอเตอร์อาจจะหมุนได้นะครับตรงนี้เราต้องเซฟต้องระวังนะครับตรงนี้เราตะไบถูนะครับตรงที่ส่วนที่มันเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อตัวสายท่อหดนะครับท่อหดที่เราใช้นี่จะเป็นท่อหดแบบอย่างหนานะครับท่อหดมีกาวท่อหดมีกาวนะครับกาวร้อนเราเลื่อนท่อหดออกไปนะครับเลื่อนปลอกลงมานะครับแล้วก็ให้ท่อหดโผล่ขึ้นไปครับตอนนี้เราก็เลื่อนท่อหดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เอาปลายท่อหดสวมเข้าไปในตัวที่เราตะไบเมื่อสักครู่นี้นะครับปิดเพื่อปิดไม่ให้ตัวเปลือกที่เป็นโลหะนะครับโดนขั้วไฟนะครับพอได้ที่แล้วนะครับเราก็ดันไปให้สุดนะครับได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไฟแช็กลนนะครับเอาไฟลนมันเล็กไปนิดนึงนะครับตรงนี้พอได้ที่ปุ๊บเราก็เอาไฟแช็กมาลนนะครับลนเพื่อให้เขาหดนะครับหดตัวนะครับท่อหดแบบหนานะครับตัวนี้ท่อหดเป็นอย่างหนาพอหดตัวปุ๊บเขาก็จะเข้าไปมีกาวรัดเสร็จเลยนะครับมีกาวเชื่อม
กาวจะเหมือนกาวซิลิโคนเหมือนกาวร้อนนะครับพอโดนความร้อนเขาก็จะหดเป็นเนื้อกาวติดกับอุปกรณ์ไปเลยนะครับ ตรงนี้ที่เราใช้นะครับแล้วก็หดไปจนถึงปลอกตรงนี้เราต่อท่อหดออกมานะครับเพราะว่าจะให้เกิดความยาวนะครับในการใช้งานจะได้สะดวกในการที่เราดึงเข้าดึงออกนะครับเวลาเสียบนะครับพอได้ที่แล้วเราก็เอาตัวประกับยึดสายมาขันนะครับเราสวมขั้วเข้าไปให้สุดแล้วก็ใช้น็อตขันครับนะครับน็อตตอนที่เราถอดออกนะครับเราก็ขันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วถ้ามันไม่อยู่เราก็จะใช้กาวร้อนกาวช้างหยอดนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเราต้องใช้กาวหยอดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดก็คือเสียอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราหยอดกาวได้เลยหยอดกาวต้องซึมเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อให้เขามีความแข็งแรงคงทนถาวรนะครับถ้าหลุดขาดก็คือเสียไปเลยแล้วก็เปลี่ยนหัวไปเลยนะครับเปลี่ยนหัวใหม่นะครับตัวนี้เราก็ใส่ประกับเอาน็อตใส่นะครับประกับตัวนี้จะเป็นตัวยึดทำให้รัดสายไว้นะครับให้เกิดความแข็งแรงของตัวประกับตัวนี้จะยึดรัดสายไว้ทำให้สายแข็งติดอยู่กับตัวหัวนะครับตัวขั้วนะครับพอใส่น็อตเสร็จเราก็ขันให้แน่นพอมือนะครับขันแน่นพอมือแล้วเราก็หยอดกาวอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้กาวเขาเข้าไปจับที่ขั้วน็อตตัวน็อตนะครับไม่ให้น็อตคายอีกต่อไปนะครับเพราะว่าการใช้เครื่องตัดหญ้ามันจะมีการสั่นสะเทือนนะครับเราก็หยอดกาวไปเลยนะครับกาวเยิ้มเราก็เช็ดออกนะครับตรงนี้นะครับเราก็ทำให้เกิดความเรียบร้อยนะครับกาวเยิ้มเราก็เช็ดออกเอากาวออกนิดหน่อยนะครับที่เหลือเขาก็จะแห้งแข็งใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้ด้านล่างไม่สวยเราก็ใช้กาวพับแล้วก็กาวช้างกาวร้อนหยอดนะครับทำให้เกิดความสวยงามตรงนี้นะครับเราก็ทำให้มันสมดุลนะครับขั้วด้านบนนะครับเวลาเสียบนะครับเราต้องเอาอุปกรณ์ออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะลองการหมุนดูนะครับทุกครั้งที่เราจะลองนะครับก็ต้องดูความปลอดภัยนะครับอย่าให้ใบมีดหลุดนะครับแล้วก็อย่าให้ไปตีอะไรกระเด็นนะครับตรงนี้เราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าหมุนได้นะครับวนรอบจัดมากนะครับประมาณ 2,000 หัวรอบนะครับเปิดนะครับเปิดสวิตช์เราเปิดแตะเบาๆนะครับนี่นะครับพอเราเปิดแรงก็วืดเลยนะครับตรงนี้เราเปิดแล้วเราก็หยุดนะครับเพราะเราไม่กล้าเปิดนานนะครับตอนนี้เราก็ทำขั้วไฟใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับพอมาประกอบเข้ากับอุปกรณ์แล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับตัวนี้ก็ถอดชักออกง่ายนะครับเราจะวางตัวแบตเตอรี่ไว้แบบนี้นะครับจะมีหลักด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเราพลิกจะไม่ล้มนะครับหลักด้านหลังนะครับตัวนี้ตอนที่เราถ่ายเรายังไม่ได้ใส่มานะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป